3 2 1ตูมมาพี่ลูกว้าวจินกล่องมันไม่ใช่ลูกไว้ส่งของนี่ด่านไหนแล้วครับด่าน5แล้วครับด่าน5แล้วเหรอครับจะเอาชนะได้เหรอครับเนี่ยด่านนี้มีความยากยังไงล่ะครับด่าน5ไม่มี TNT แล้วมันป้องกันได้ดีแล้วมีตัวขังเพื่อนของ Angry Bird เพื่อนของ Angry Bird โดนขังอยู่เราต้องไปช่วยใช่ไหมครับใช่โอ้โหตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอครับอ๋อเพื่อนมันโดนขัง2 ตัวเลย แล้วเรสจะเข้าไปช่วยได้หรือเปล่าเรามาเอาใจช่วยเรสกันนะครับทางตัวนี้จะช่วยยากมากเลยนะครับแลบลิ้นใส่เอาละเย้โอ้โหสุดยอดมันจะเริ่มนับแล้วนับเลยเอาเลยนี่ช่วยได้อีก1 ตัวแล้วนะครับไปดูตรงนั้นหมูโกรธตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับไม่ดียังไงครับโดนจับกี่ตัว2อยู่ดีเรดช่วยไหมเรดมันจะไปช่วยอีกทีหนึ่งต่อไปไวท์มันก็จะไปช่วยต้องใช้กี่ครั้งกันนะเนี่ย ไม่รู้ไปกัน3 2 1ไป เหมือนโดนจับเลยอ่ะ